คือผู้ชายคนนี้ในเชิงเราชอบคอสตูมเสื้อผ้าเขาคงไม่คิดว่าตัวเองหล่อแต่เหมือนอย่างเงี้ยมันคือแคสที่ทุกคนอยากได้วิธีการกินปลาหมึกที่ถูกต้องนะคะไซส์นี้คุณจะต้องเอาเข้าแบบนี้ค่ะดีมากค่ะตอนแหลสุดร้อยไหมร้อยมากเลยค่ะสมุยช่างกินต้องรีเควสผัดสตอเคยใช้สตอผัดอะไรได้บ้างถ้าไม่ใช่กะปิกับกุ้งอย่างเงี้ยป้าไปกินขนมจีนก่อนนั่นมันปูฮะ ป้าเขาสวยมากเลยนะอะไร ป้าเป็นนางเอก ไทยอ่ะพี่นึกออกไหมไทย ภาคเหนือใต้ออกตกเนี่ยพี่ว่ามันคือเราเป็นเผ่าพันธุ์แต่พอเราแยกไปใต้แล้วก็อีกไทป์หนึ่งเผ่าพันธุ์หนึ่งเราไปเหนือบนดอยหรือเหนือเมืองอ่ะมันก็จะอีกไทป์หนึ่งพี่ว่ามัน challenge ในการที่จะคัดเก็บไหนพี่แดงให้ดูเลยปกติแกงที่ตลาดอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะ ค่ะ ขอชื่อแกงเป็นภาษาเกาะหมูหน่อย แกงปูกระป่าคูดคนก็สมุยกินรสชาติเปรี้ยวเผ็ดมันเค็มให้ถึงเซ็ตมันเลยร้อนนั่น รูเร็วเดียวจ้ะ ร้อนนั่นร้อนแกงปูกับลูกชิ้น นี่มันต้องถึงเคยแบบนี้ ใต้มันเกงต้องแบบนี้สิถ้ากินกับนมจีนต้องร้อยนะเด็กนะ นี่ถ้าถึงเคยเด็ด เด็ดใช่ไหมมีในร้านนี่ของบอยปลาหม้อแกงร้อยแบบเพื่อน แกงปลาขูดกับเขาแค่แกงสมลมอ่ะใส่ปูม้าอร่อยมาก ก็กลับมาที่สมุยตอนอายุเท่าไหร่ น่าจะประมาณ24-25 อ๋อ24ก็กลับมาแล้วไม่เคยไปอีก ไม่ เลย เวียนไปเวียนมาอยู่กรุงเทพ เวียนไปเวียนมา สมุยอะไรเงี้ยก็ไปเรียนรู้เรื่องช่างภาพมาแล้วก็กลับมาทำบริษัททำทัวร์เอง ทำทัวร์ ทำมาจนถึงโควิดอะครับ อ๋อทำถึงโควิด คือเดินขายทัวร์ไม่ได้มีอาชีพอื่นเท่าไหร่หลังจากนั้นก็มาเป็นนายกสมาคมผลักดันเกี่ยวกับอาหารท้องถิ่นชุมชนที่ทำแนวคิดแบบนี้ ผลักดันอาหาร ผลักดันแนวอาหารชุมชนเส้นทางการท่องเที่ยวชุมชน คือการทำเหมือนกับออแกไนซ์ฮะแต่เป็นการดีไซน์งานให้ชุมชนเจอกับผู้ประกอบการ แล้วพวงชมพูเอาไปทำอะไรเห็นเขาชอบไปแต่งอาหาร ชุบแป้งทอดครับ อ๋อชุบแป้งทอด เป็นดอกไม้กินได้ เป็นดอกไม้กินได้ อันนี้คือส่งกับร้านเยอะๆในเครือข่ายของชุมชนนะครับ ส่งคือเขาจะออเดอร์เป็นกล่องละ50 บาทกับกล่องละ100 กล่องละ50 บาทได้กี่กรัม ไม่หมาครับพี่เดียวแต่ว่าส่วนมากจะเป็นแพ็คกิ้งใหญ่คือกล่อง แล้วเวลาส่งไปกรุงเทพมันเหี่ยวไหม ไม่ครับ เขากินดิบๆใช่ไหม กินนิดได้กันครับ แล้วเวลาที่เขาเอาพวงชมพูไปแต่งหน้าแดงรู้สึกอึดอัดไหม ถามพ่อบอกว่ามืดอัดไม่พ่อไม่ชอบ แล้วปลูกอะไรอีก อันนี้สาระแน่ครับ แล้วเนี่ยรู้จัก โอเค ที่กรุงเทพก็มีเอาแบบที่กรุงเทพไม่มี กรุงเทพไม่มี แย่ เอ้ยอย่ารักก้าคลิปนี้เป็นบอนจริงๆมันมีทั่วประเทศแหละแต่ว่าเมนูมันต่างกันคือได้ไงมันคือคูนอ่ะ ตรงไหนมันคือออดิบตรงก้านมันใช่ไหม เนี่ยการมันการเนี้ยครับ แล้วมันจะแบบคุกๆหน่อย มันจะเป็นโพรงใช่ไหม ใช่อมดาบ ถังเนื้อเลยถังภาคใต้เขาจะย ไม่แล้วถ้าภาคใต้อะ ำภาคใต้แกงส้มครับ แกงส้ม แกงเรื่องนี่แบบนี้ครับแต่ตอนนี้ผมกำลังครีเอทเป็นยำออดิฟครับเพราะมันบางคนร่างเขาทานแกงส้มไม่ได้ตัวเด็ดของเขาไม่คือหัวถือ อะไรนะ หัวถือ หัวถือถ้าภาษาภาคกลางเขาเรียกอะไร ผมไม่แน่ใจนะภาษากลางแต่น่าจะเป็นกระทือไม่แน่ใจ กระทือกระทือไม่เคยได้ยินเลย กระทือเนี่ยเมนูแรกเลยนะ แค่ทำก็คือแกงเท ใช่กระชือ แกงเทเลยนะเมื่อกับเราแกงกะทิทั่วไปอ่ะ แกงเทคือแกงกะทิเขาพูดถึงกะทิอะแกงเท
ตลอดเวลาป่ะ แกงที่ ต้มเทหน่อไม้ได้ประมาณนั้นนะครับ ต้มเท มันไปตามโทน มันเป็นการโทนมันไปตามอารมณ์ภาษา เข้าใจ พี่ก็ไปเรื่อย พูดถึงกะทิตลอดใส่ในทุกๆเรื่องแต่ใส่มากใส่น้อย ใส่บางใส่หนาอย่างเงี้ยใช่ไหมตั้งแต่อาหารคาวไปจนอาหารหวานนะไปตลาดป่ะเฮ้ยพริกอะไรเนี่ย พริกด นี่ไงน้ำพริกดำไงเดี๋ยวต้องใส่แว่นอู้สวยอะพริกทำไมมันดำเงี้ย ำก็มันพริกดำเลยมันข้าวหรือ เอ้ย ไอ้ยะ เดี๋ยวไปกรุงเทพอย่าตื่นเต้นแบบฉันนะ เอ้ยมือพี่จ๊ะ แจ๊ะ พี่แจ จริงๆ เธอไปเอาเด็กผู้หญิงกิ๊กมาหั่นอะไรช่วยกันได้นะเรียกมา หรือเธอจะทำเองกับพวกเรา ผมเป็นคนที่เกียจท นี่วันนี้ขี้เกียจไม่ได้ ไข่เลยนะ นี้เลยพี่ปรุง พี่เจ๊จ๋า เรียกกูผิดทุกวันแล้วคนละโทนทุกวัน ดีงามไปในแนวที่เราชอบ ให้รู้รสจริงๆต้องแบบนี้ สด เขานัดพวกจุ้มเผ่ามาทำกับข้าว แล้วแสงมันจะพอดีตอนประมาณสักบ่าย 3ใช่ป่ะ ก็จะไม่ร้อนเกิน แล้วก็เราจะไปกินกันที่ริมเล แต่ถ้าคุณมาสมุยแล้วคุณนึกไม่ออกว่ามาสมุยต้องกินอะไรแสดงว่าคุณยังรู้จักสมุยไม่ดีพอนะ ไม่ดีพอคำว่าจุ้มเผ่าเป็นกลุ่มผู้หญิงที่ได้รับความไว้วางใจจากคนในชุมชนให้ทำกับข้าว รวมมาทำกับข้าว เวลามีงานบุญเห็นไหม อันนี้เป็นปลาย่างขมิ้นนั่นเนี่ย ใต้ทุกจังหวัดมีตะตอ แต่สตอของสมุย ก็ต้องมาดูอะว่ามันถูกทรีตยังไง เข้าใจปะสตอเนี่ยมันมีเสน่ห์ของตัวมันเอง คือใครกินแล้วจะต้องติดใจ โจทย์คือตั้งแต่ชาวบ้านไปจนถึงทททว่าพอเจอสตอจะเอาไปใส่กับอะไรดี จะแกงหรือจะผัดดี เอาเป็นอาหารใต้ มาทำอะไรจ๊ะเนี่ย ปูตะตอจะแกงกับหมู เก่งหมูย่างหมูสดนะ หมูสดนี่เดี๋ยวหลัว ปกติเห็นเขาปอกสตอไปเลยไม่ใช่เหรอจ๊ะทำไมป้ามานั่งขูดมายืนขูด นี่ของป้าจะเอาแบบนี้ สตอที่ขูดออกเฉยๆแล้วมันต่างจากสตอแกะเม็ดยังไง มันอร่อยกว่าไงจ๊ะ มันแล้วแต่อยู่ที่ว่าความชอบของคนทานไงแต่นี่มันแบบโบราณก็ไม่ต้องแกะขูดอย่างนี้ก็บางทีมันอร่อยกว่า พอขูดเสร็จแล้วต้องเอาไปทำอะไรต่อคะ นี่ไม่ต้องล้างแล้วก็ตั้งน้ำกะทิเดือดแล้วก็ใส่แกงเลย นี่มันจะออกแบบนี้เลย เป็นเม็ดโอ้ยลุงเป็นเม็ดเหมือนไข่เตาไม่โบะน้ำพริกสตอที่ว่าเขาเรียกต้มจุ้มสตอต้มอ่ะมันก็ตามร้านมันไม่ค่อยมีเมนูขาย เพราะว่าพอไปนั่งร้านอาหารส่วนไหนสตอผัดกะปิไอ้กุ้ง ผัดหมู3 ชั้น อันนั้นคือเมนูเหมือนขึ้นชื่ออ่ะ
คุณกล้าลูกน้อยคนนั้นลูกมันมา ใช่ มันมีเม็ดด้วย ผัดพริกเกลือสตอจ้า แล้วจะต้องหลบกล้องทำไมล่ะ จะกิน ก็กินให้กล้องนี่แหละ หันหน้ามานี่ เร็ว อ้าปากอีก พอแล้วมั้งพอ ตอนแรกเราไม่มี มันเป็นภาษาเขาเรียกภาษาสากลของสมุย ในการบีบมะนาวหลังผัดสตอ เพราะมันตัดเค็ม แต่ถามว่าคนกินทั่วไปอยู่ ไม่รู้ ใครจะไปรู้ ไม่รู้แล้วรู้สึกว่ามันคล้ายๆเป็นเคล็ดลับที่ต้องคนที่รู้จักกะปิดี จึงจะรู้ว่าเชิญเอามะนาวมาใส่ when we used to be in love and we thought that อันนี้ชาวบ้านให้มาพี่ชาวบ้านให้มา I'll never forget you. Oh, I'll never forget you, baby. I'll never forget. ซึ่งเรื่องแบบเนี้ยพี่ว่าถ้าเราโน้ตไว้ว่าที่มาที่ไปเป็นไงมันไม่ได้ซีเรียสนะของแบบนี้แค่รู้ว่าเอาไปทำอะไรทำได้ยังไงมันง่ายๆแล้วจริงๆทำพวกเนี้ยแล้วก็จะได้รู้ตัวว่าเราเป็นคนไทยที่จริงๆเราอาจจะสู้เขาเรื่องอื่นไม่ได้อะแต่ว่าเรื่องอาหารเนี่ยคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก Don't be sad Don't be lonely Don't you know that I love you only Just be mine And I'll be yours forevermore ขั้นตอนกวนน้ำตาลตอนแรกนี่ใช้เวลานานเท่าไหร่นะคะ ก็ต้องดูอะค่ะ อาศัยทักษะอยู่ที่เราใช้ไฟด้วยค่ะ การที่เรากวนกับไม้ฟืนกวนกับถ่านอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะราวไฟได้ ถ้าไฟแรงเราก็ต้องเอาถ่านออกเพื่อให้ความร้อนมันลดลง แล้วการที่เราทำขนมอะค่ะ ธรรมดาถ้าเป็นกวนที่กวนเครื่องอะค่ะเราใช้แก๊สซึ่งมันจะมีกลิ่นแก๊สเพราะว่าขนมเนี่ยค่ะจะเป็นตัวที่ดูดทับแก๊สเข้าไป แต่ถามว่าถ้าเรากวนกระถานหรือไม้ฟืนฟันไฟอะค่ะ มันจะเป็นส่วนที่ทำให้ขนมมีกลิ่นหอม แล้วก็ถ้าดั้งเดิมมันก็ต้องคนอ่ะยงอ่ะเขาเรียกยงบ้านเรา หรือดงยงข้าวอย่างนี้เสร็จนะเดี๋ยวก็
ทิ้งไว้ แล้วก็อ่อนเบาไฟอ่ะเอาถ่านออกแล้วก็ทานได้แล้วครับแต่เพราะว่าข้าว ล้างมือด้วย ล้างไม่ทัน ในฉากแบบโอ้โห เอาล้างไม่ทันมันจะถ่ายตลอด โปรดิวเซอร์พี่จะถ่ายตลอดเลย พี่นั่นแหละเป็นคนเรียกหนูมาถ่าย เอาน้ำไหมพวกล้างนี่ล้างมือข้าวก็โอเคไงไม่ใช่ว่ายอข้าวดีนะพี่เล็กแต่ว่าข้าวโอเคนะหุงข้าวมันไม่ต้องรินน้ำอ่ะได้แล้วตุบๆนิดหน่อยแต่ก็โอเคอยู่อร่อยไม่ต้องเร็วมาเร็วคือพี่จ๋าเข้าใจว่าความอร่อยอ่ะมันเป็น subjective แต่เราสามารถทำความ subjective นี้ให้กลมกลืนอยู่บนโต๊ะเราได้โดยไม่มีใครสามารถมาว่าอะไรเราได้เรากำลังจะสร้างความตื่นเต้นในแง่ที่ว่ากลางตลาดที่เนี่ยเป็นตลาดหลายๆที่เราไปเราชอบที่นี่สุดเนาะมันก็จะเป็นตลาดที่มีวัตถุดิบพวกชาวประมงมาหรือว่าชาวสวนเอาของมาขายอะไรเงี้ยตลาดนี้ชื่อตลาดหัวถนนเราจะทำอาหารหนึ่งอันที่เราแบบว่าเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากสมุยอะโดยการที่ไม่ขยับตัวไปจากรสชาติของสมุยเพราะเราเรียนจากคนนั้นดูจากคนนี้แล้วเราคิดว่าถ้าเราได้เอาครัวมาตั้งที่ตลาดเราน่าจะสร้างความตื่นเต้นในแรงบันดาลใจได้ชัดเจนอะไรเงี้ยโดยมีเขาเป็นแบ็คกราวด์ให้เราวันนี้เราจะผัดกับข้าวขึ้นมาจานนึงที่แรงบันดาลใจมาจากสมุยแล้วเราจะให้พี่ๆชาวแม่ค้ากินด้วยTry. Try. Oh, very good. Yeah, but it's local, yeah. It's the old people teach us yesterday. Ginger, like local. Ginger. No, lemongrass. Ingredient from local. Lemongrass. This one is called white pork, and it's gonna be the queen of vegetable from Samui. It's a storm. The beans. The bitter bean. And this one is the curry. Yeah, it's that one, the curry. But we saute with oil. And the black one. Black ink is the black ink. เป็นขี้ปลาหมึกที่มีพวกมันของปลาหมึกอยู่ในนี้ด้วย หมึกน้ำดำนี่เราจะเอามาใส่ในเมนูหลายรอบแล้วแต่เรากินไม่ได้มันหวานแต่มันเอกโซติกมันสวยแต่เสียดายจะกินให้ได้อะพี่บอกเอามะนาวมา2 ซีกแล้วพี่บีบทั้ง2 ซีกเลย perfect เป็นไงบ้างเอ่ย อร่อยมาก บอกไปนี่ บุ้มที่อร่อย ดำนี้ ชอบที่หมึกเนาะ
ออกเปรี้ยวๆเหมือน3 รสเลย อันนี้คือจานที่2แล้ว อร่อยมากก็คือมันมีความแบบความหอมมันของตัวสตอนะความเค็มของกะปิความแบบใส่ตัวดีหมึกอะไรเงี้ยคือมันรวมกันแล้วคือมันเข้มข้นแล้วมันแบบมีเปรี้ยวปลายนิดๆที่มันแบบได้หลายรสชาติ มีความกรอบนอกของรสชาติ ไปเปรี้ยววึบหลบมาหวาน แล้วก็มีเผ็ดสรุปกินรวมๆแล้วไม่ได้พูด กลิ่นความหอมของมันมะพร้าวมันจะขึ้นมาเลยอะทีนี้พอทั้ง3อย่างผสมกันเนี่ยมันให้ความรู้สึกเหมือนเวลาเราไปกินข้าวแกงใต้อะเรียกว่าเป็นข้าวราดแกงเกาะหมุยก็ได้อะ ครับ กระหมุยเป็นไงปกติที่ปลาหมึกเอาไปทำอะไรกินจ๊ะ ส่วนมากก็จะทิ้งครับ ทิ้งครับ ไม่ค่อยได้เอามาใช้ทำอะไรเลย ทิ้งครับไม่ทำอะไร ครับ รสชาติเป็นไงคะพี่จากที่ตั้งใจว่าจะให้มันเป็นแล้วตอนนี้เราเหมือนมือนิ่งแล้วหรือยัง ก็จริงๆทำไปประมาณ10 กระทะเริ่มนิ่งแล้วนะครับ ได้ยินทุกคนที่ชิมบอกว่ารสชาติ3 รสมาแล้วก็ชอบความเปรี้ยวปลายอะไรอย่างเงี้ย พอเย็นๆแต่เหมือนทุกคนจะอึ้งกับขี้ปลาหมึกหมดเลย ใช่เขาตกใจเมื่อกี้ปลาหมึกแต่ว่าทุกคนกินเกลี้ยงเลยนะที่ปลาหมึกของทุกคนมีความหมายมาก รู้สึกว่าเป็นความมหากาพย์ของประเทศไทยในด้านดีนะ เรารุ่มรวยในเรื่องของรสชาติและวัฒนธรรม ก็นี่เป็นที่มาของอาไทยแรปโซดี้